ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยพอศาลอ่านถึงประโยคนี้ปุ๊บผู้หญิงวัยกว่า60ที่นั่งฟังอยู่ในห้องพิจารณาก็ร้องไห้ออกมาเลยเพราะนั่นแปลว่าเธอจะได้กลับบ้านหลังนอนในเรือนจำมาเกือบ4 ปีเต็มโดยที่ยังไม่เคยมีใครตัดสินว่าเธอผิดคุณแม่คนนี้คือคุณสริญญาชัยเดชหรือที่คนบันเทิงเรียกกันติดปากว่าแม่ห้อยแม่ของนักแสดงสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชที่โดนลากเข้าไปพัวพันคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ทั้งครอบครัวแล้วเรื่องที่หลายคนค้างคาใจมาตลอด4 ปีก็คือทำไมลูกสาวได้ประกันตัวออกมาตั้งแต่ปลายปี65แต่แม่กลับไม่ได้ออกมาแม้แต่วันเดียวต้องเท้าความก่อนนะครับว่าคดีนี้มันใหญ่ขนาดไหน Forex 3D เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ราวปี2558คนที่เป็นตัวตั้งตัวตีคือนายอภิรักษ์โกฏฐิเปิดบริษัทเปิดเว็บชวนคนมาลงทุนซื้อขายเงินตราต่างประเทศเป่าประกาศว่าได้ผลตอบแทน 60-80% แถมการันตีเงินต้นเต็มร้อยใครฟังก็น้ำลายไหลช่วงแรกมันจ่ายจริงนะฮะจ่ายจริงจนคนแห่กันมาเป็นหมื่นพอถึงราวปี62ปุ๊บเริ่มจ่ายช้าแล้วสุดท้ายก็ถอนไม่ได้เลยความจริงที่งามไส้ก็คือไม่เคยมีการเอาเงินไปเทรดจริงสักบาทเป็นการเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าไปเรื่อยๆแถมยังจ้างคนเปิดบัญชีม้ากันเป็นล่ำเป็นสันเพื่ออำพรางเส้นทางเงินทีนี้ครอบครัวชัยเดชเข้าไปอยู่ในสำนวนได้ยังไงคือต้องเข้าใจก่อนว่าเขาสนิทกับตัวอภิรักษ์มาก่อนและเอาเงินไปลงจริงๆพิงกี้ยืนยันมาตลอดว่าลงไป10 ล้านแล้วไม่เคยได้คืนวันที่18 สิงหาคมปี2565อัยการสำนักคดีพิเศษก็ยื่นฟ้องพี่ชายพิงกี้คือคุณกิตติเชษฐ์ชัยเดชพร้อมทั้งตัวพิงกี้เองและแม่อ้อยรวมจำเลยชุดนั้น19 คนวันนั้นศาลไม่ให้ประกันทั้งบ้านเพราะเกรงว่าจะหลบหนีส่งเข้าเรือนจำกันหมดผ่านไป3 เดือนกว่าวันที่30 พฤศจิกายนปีเดียวกันศาลอาญาอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวพิงกี้ตีราคาประกัน5 ล้านบาท5 ล้านนะครับพร้อมเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศต้องมารายงานตัวทุกเดือนแล้วก็ติดกำไลข้อเท้าอิเล็กทรอนิกส์ไว้ก่อนคืนนั้นพิงกี้เดินออกจากทัณฑสถานหญิงกลางราว1:15 นาทีต่อมาต้นปี66ศาลก็ให้ปลดกำไลออกเพื่อให้กลับไปรับงานแสดงเลี้ยงครอบครัวได้ส่วนแม่กับพี่ชายยื่นประกันไปกี่รอดก็ถูกยกคำร้องคำสั่งศาลเขียนไว้ทำนองว่าข้อหามีอัตราโทษสูงค่าเสียหายตามฟ้องมีจำนวนมากมีเหตุอันควรเชื่อว่าน่าจะหลบหนียื่นใหม่อีกก็ได้คำตอบว่าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมคุณผู้ชมอาจสงสัยว่าจำเลยคดีเดียวกันเข้าเรือนจำวันเดียวกันทำไมชะตากรรมต่างกันขนาดนี้ผมมองอย่างนี้นะฮะกุญแจมันอยู่ที่บทบาทที่ปรากฏในสำนวนทั้งฝั่งของตัวพิงกี้ภาพจำที่ปรากฏคือคนรับงานเป็นดารามีรายได้มีสัญญางานผูกมัดและเป็นคนที่หนีไปไหนไม่ได้เพราะหน้าตาคนทั้งประเทศจำได้แต่แม่อ้อยเนี่ยบทบาทของท่านคือผู้จัดการส่วนตัวและคนดูแลบัญชีเงินให้ลูกสาวเงินเข้าเงินออกที่เชื่อมกับอภิรักษ์ซึ่งอัยการนำสืบว่าหมุนเวียนราว40 ล้านบาทมันวิ่งผ่านมือท่านเป็นหลักพอเอกสารเส้นทางเงินมันชี้มาที่ชื่อคนคนเดียวหนาแน่นขนาดนั้นฝ่ายที่คัดค้านประกันก็หยิบตรงนี้ขึ้นมาได้ง่ายมากว่าคนนี้ไม่ใช่แค่คนรับงานแต่คือคนคุมตัวเลขเป็นไปได้ว่าในชั้นก่อนสืบพยานศาลเห็นแค่ยอดเงินกับความสนิทยังไม่เห็นคำอธิบายว่าเงินก้อนนั้นมันมาจากไหนไปไหนตัวเลข40 ล้านที่ลอยอยู่เฉยๆมันเลยดูหนักมากแต่พอสืบพยานจนจบครบทุกปากตัวเลขเดียวกันนี่แหละกลับกลายเป็นหลักฐานที่ช่วยท่านเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าศาลอ่านมันใหม่ยังไงวันที่13 สิงหาคมปี2569ที่ห้องพิจารณา806ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนั่งอ่านคำพิพากษากันมาราธอน7 ชั่วโมงสำนวนนี้สืบพยานกันมาราว5 ปีผลออกมาคือตัวการหลักอย่างอภิรักษ์โกฏฐิกับพวกรวม5 คนโดนจำคุกกระทงละ5 ปีคูณ 9,822 กระทงรวมแล้ว 49,110 ปีแต่กฎหมายให้จำจริงได้สูงสุด20 ปีส่วนบริษัทที่เกี่ยวข้องโดนปรับรายละ 4,911 ล้านบาทแล้วก็ต้องคืนเงินผู้เสียหาย 9,822 รายรวมกว่า 2,473 ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยส่วนแม่อ้อยพิงกี้และพี่ชายศาลยกฟ้องทั้ง3 คนเหตุผลคือแม้จะพบเงินหมุนเวียน40 ล้านและความสนิทสนมจริงแต่เส้นทางเงินมันสอดคล้องกับพฤติกรรมของคนที่ลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนไม่ใช่พอร์ตปลอมที่แกล้งทำไว้โชว์แถมเงินที่เอาไปลงก็สอดคล้องกับรายได้จากอาชีพนักแสดงของลูกสาวและที่สำคัญที่สุดไม่ปรากฏพยานหลักฐานเลยว่าทั้ง3 คนไปเที่ยวชวนใครมาลงทุนต่อศาลจึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้วันนั้นทั้งบ้านร้องไห้กอดกันกลางห้องพิจารณาพิงกี้ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าดีใจมากที่ศาลให้ความยุติธรรมกับทุกคนในครอบครัวแล้วจะรีบไปรอรับแม่กับพี่ชายหน้าเรือนจำทันทีทีนี้มาถึงเรื่องที่หนักกว่านั้นเรื่องเงินเยียวยาคนที่ถูกขังฟรี
ตามกฎหมายค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนแก่จำเลยในคดีอาญาใครถูกฟ้องถูกขังระหว่างพิจารณาแล้วศาลยกฟ้องมีสิทธิ์ได้ค่าทดแทนวันละ500 บาทนะครับบวกค่ารักษาพยาบาลกับค่าฟื้นฟูอีกนิดหน่อยต้นเรื่องที่แชร์กันคำนวณไว้ว่าแม่อ้อยถูกขังราว 1,330 วันได้เงินราว 6-8 แสนแต่พอนับวันจริงจากวันฟ้องถึงวันยกฟ้องมันยาวกว่านั้นอีกตกราว 1,450 กว่าวันก็คือ 700,000 กว่าบาท700,000 กว่าบาทสำหรับ4ปีของชีวิตคนคนหนึ่งคุณผู้ชมลองหักลบดูนะฮะค่าทนายในคดีที่สืบพยานกันมา5ปีนัดแล้วนัดเล่าพยานเป็น100 ปากเอกสารเป็น100,000 แผ่นค่าตัวทนายทั้งทีมตลอด4ปีเนี่ยกินไปเท่าไหร่ยังไม่นับค่ากินอยู่ค่าเดินทางไปเยี่ยมค่าฝากเงินเข้าเรือนจำและยังมูลค่าโอกาสของทั้งครอบครัวที่หายไปอีกรวมความแล้วเงินที่รัฐจ่ายคืนอาจไม่พอแม้แต่ค่าทนายด้วยซ้ำแล้วมันยังมีเงื่อนไขที่คนไม่ค่อยรู้คือเงินก้อนนี้ยังเบิกไม่ได้ทันทีต้องรอให้คดีถึงที่สุดก่อนซึ่งแปลว่าถ้าอัยการยื่นอุทธรณ์ก็ต้องรอต่อไปอีกเป็นปีๆเทียบให้เห็นภาพกรณีดีเจแมนกับใบเตยที่ศาลชั้นต้นยกฟ้องคดีเดียวกันนี้ไปเมื่อปลายปี 67ทางกระทรวงยุติธรรมเคยคำนวณให้ดูว่าดีเจแมนถูกขังปี 7 เดือนได้ราว 560,000 กว่าบาทใบเตยถูกขัง191 วันได้ 230,000 กว่าบาทแต่ก็ต้องรอคดีถึงที่สุดเหมือนกันซึ่งถึงวันนี้คดีชุดนั้นก็ยังค้างอยู่ในชั้นอุทธรณ์ผมว่านี่แหละคือจุดที่โครงสร้างเยียวยาบ้านเรามันเพี้ยนอัตรา500 บาทต่อวันมันถูกตั้งไว้แบบเหมาโหลไม่ได้ดูเลยว่าคนนั้นเสียอะไรไปบ้างแล้วยังต้องรอจนคดีจบสนิทถึงจะได้พูดง่ายๆก็คือรัฐเอาอิสรภาพเข้าไปก่อน4 ปีแล้วค่อยมาผ่อนคืนทีหลังแบบขอไปทีเดี๋ยวยังไม่จบแค่เรื่องเงินเพราะสิ่งที่แพงกว่าเงินคือโอกาสในการสู้คดีลองนึกภาพตามนะฮะคนที่ได้ประกันออกมาข้างนอกอย่างพิงกี้นั่งคุยกับทนายได้ทุกวันเปิดคอมดูสเตทเมนต์ย้อนหลังได้เองโทรหาคนที่เคยโอนเงินให้ได้เองไปขอเอกสารจากธนาคารได้ด้วยตัวเองตามหาพยานที่รู้เห็นได้แต่คนที่อยู่ในเรือนจำอย่างแม่อ้อยจะคุยกับทนายทีต้องรอวันเยี่ยมคุยผ่านกระจกมีเวลาจำกัดเอกสารกองพะเนินเป็น100,000 แผ่นก็เอาเข้าไปนั่งไล่ดูในห้องขังไม่ได้อยากยืนยันว่าเงินก้อนนี้คือกำไรจากงานละครปีไหนก็ต้องฝากทนายไปหาข้างนอกแล้วรอรอบเยี่ยมหน้าตรงนี้ผมมองว่าคือความเหลื่อมล้ำที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าสิทธิ์ในการสู้คดีบนกระดาษเท่ากันก็จริงแต่เพราะคนหนึ่งอยู่ในกรงอีกคนอยู่นอกกรงเครื่องมือในมือมันคนละโลกกันเลยแล้วทำไมมันถึงลากยาวเกือบ4 ปีก็เพราะสำนวนคดีนี้มันมหึมามากผู้เสียหาย 9,000 กว่ารายพยานบุคคลต้องขึ้นไต่สวนทีละปากเอกสารบัญชีธนาคารกองเป็นภูเขาลำพังการอ่านคำพิพากษายังใช้เวลา7 ชั่วโมง7 ชั่วโมงนะครับแล้วนึกดูว่าการสืบพยานที่กินเวลา5 ปีมันหนักขนาดไหนปัญหาคือระหว่างที่กระบวนการเดินไปช้าๆนี่แหละมีคนนั่งรออยู่ในเรือนจำโดยที่ยังไม่มีคำพิพากษาสักบรรทัดซึ่งมันชนกับหลักที่กฎหมายเขียนไว้ชัดว่าตราบใดที่ศาลยังไม่พิพากษาว่าผิดให้ถือว่าทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์ในทางปฏิบัติแล้วบ้านเรามีผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีอยู่เกือบ 30% ของคนในเรือนจำทั้งหมดนั่นคือคนที่ยังไม่ถูกตัดสินสักคนแต่ใช้ชีวิตแบบนักโทษไปแล้วคุณผู้ชมครับผมว่าเคสนี้มันตอกย้ำคำถามเดิมที่สังคมไทยถามกันมานานว่าการไม่ให้ประกันเพราะกลัวหนีควรมีเพดานเวลาไหมเพราะถ้าสุดท้ายศาลยกฟ้องแปลว่า4 ปีนั้นเอาคืนไม่ได้เลยแม้แต่วันเดียวและภาพสุดท้ายที่ผมอยากพูดถึงคือนาทีที่แม่อ้อยได้กลับมากอดลูกสาวกับลูกชายโอ้โหมันเป็นภาพที่ดูแล้วแน่นหน้าอกจริงๆคนวัย60 กว่าที่หายไปจากชีวิตครอบครัว4 ปีมันไม่ใช่แค่หายไปเฉยๆวัยนั้นเนี่ยเวลามันเดินเร็วกว่าคนหนุ่มสาวร่างกายถดถอยเร็วความจำเริ่มเปลี่ยนและการถูกตัดขาดจากลูกจากบ้านจากคนที่คุ้นเคยมันกัดกินข้างในแบบเงียบๆก่อนหน้านี้เคยมีคนไปเยี่ยมท่านในเรือนจำแล้วออกมาเล่าว่าสู้ผอมลงมากร้องไห้แทบทุกครั้งสิ่งที่ท่านพูดถึงไม่ใช่เรื่องคดีแต่เป็นเรื่องอยากให้ลูกได้ออกไปทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวค่าทดแทนวันละ500 บาทนั้นซื้อกลับคืนได้เฉพาะตัวเลขในสมุดบัญชีแต่วันเกิดที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันปีใหม่4 ครั้งที่โต๊ะกินข้าวขาดคนไป1 ที่สุขภาพที่สุดลงในห้องขังและสายตาที่คนรอบข้างเคยมองครอบครัวนี้ตลอด4 ปีเงินก้อนไหนก็ซื้อคืนไม่ได้นาทีที่ได้กอดกันมันจึงไม่ใช่แค่ความดีใจแต่มันคือการเริ่มนับหนึ่งใหม่ของคนที่ถูกกดปุ่มหยุดชีวิตไว้เฉยๆ4 ปีที่แน่ๆตอนนี้คือศาลชั้นต้นยกฟ้องแล้วทั้ง3 คนได้กลับบ้านแล้วส่วนที่ยังไม่ชัวร์คือคดีนี้ยังไม่ถึงที่สุดอัยการยังมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ได้ตามกำหนดถ้ายื่นขึ้นไปจริงเรื่องนี้ก็ยังไม่จบและเงินเยียวยาที่ควรจะได้ก็ยังเบิกไม่ได้อยู่ดีระหว่างนี้สิ่งที่น่าจับตาที่สุดสำหรับผมไม่ใช่ว่าครอบครัวชัยเดชจะได้เงินคืนกี่บาทแต่คือคำถามที่ยังไม่มีใครตอบว่าถ้ากระบวนการยุติธรรมทำให้คนบริสุทธิ์เสียเวลาไป4 ปีแล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบเวลา4 ปีนั้นแทนรัฐ